สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารประสูติเมื่อวันศุกร์ที่29เมษายนพุทธศักราช2548พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันอาทิตย์ที่5พฤษภาคมพุทธศักราช2562พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระอิสริยยศและเฉลิมพระนามเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารพระนามทีปังกรรัศมีโชติเป็นพระนามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีความหมายว่าผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาอย่างยิ่งทรงใฝ่พระทัยศึกษาธรรมะอย่างจริงจังในทุกครั้งที่มีโอกาสทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระสังฆราชและพระสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกฝังความเป็นผู้มีจิตอาสาและการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติจึงทรงตั้งพระทัยมั่นที่จะประกอบพระกรณียกิจเพื่อสาธารณประโยชน์เป็นเนืองนิดทั้งในยามที่ประทับอยู่ในประเทศไทยและยามที่ทรงศึกษาอยู่ณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทรงเป็นแบบอย่างของเยาวชนไทยในการทำความดีอย่างแน่วแน่และมั่นคงที่ได้เสด็จไปทรงศึกษาในต่างประเทศทำให้ทรงเรียนรู้ถึงการดำรงชีวิตของบุคคลทั่วไปและวิถีชีวิตหลากหลายรูปแบบและทรงใฝ่พระทัยในการศึกษาอย่างยิ่งแม้จะประทับอยู่ห่างไกลแต่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติก็ทรงห่วงใยติดตามสถานการณ์ในประเทศไทยอย่างสม่ำเสมอและพระราชทานความช่วยเหลือพร้อมทั้งกำลังใจแก่ประสบกนิกรด้วยพระเมตตาและน้ำพระทัยอบอ้อมอารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่ได้รับมอบหมายโดยเต็มพระทัยทรงพร้อมที่จะเรียนรู้เพิ่มพูนประสบการณ์เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระโดยเต็มพระกำลังความสามารถปณิธานและพระจริยวัตรอันสดใสอ่อนโยนยึดมั่นในความดีเป็นที่ประจักษ์ชัดนำความปิติโสมนัสมาสู่หัวใจคนไทยได้อย่างแท้จริงเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ29เมษายนพุทธศักราช2565ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้ารัฐบาลและปวงชนชาวไทย